จักรวาลไม่ควรมีสิ่งนี้ลองจินตนาการดูนะครับว่าในช่วงเวลาที่รุ่งอรุณแห่งแสงสว่างเพิ่งจะเริ่มขึ้นหลังบิ๊กแบงได้ไม่นานนักดาราศาสตร์คาดหวังว่าจะพบเพียงทารกของกาแล็กซีที่ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆแต่สิ่งที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บหรือ JWST เพิ่งตรวจพบกลับเป็นอสูรกายมวลพันล้านเท่าของดวงอาทิตย์ที่ดูเหมือนจะโผล่ออกมาจากความว่างเปล่าในเวลาเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีการค้นพบนี้เปรียบเสมือนการที่เราขุดพบซากรถสปอร์ตสุดล้ำในชั้นดินยุคหินซึ่งมันผิดที่ผิดเวลาอย่างรุนแรงจนน่าตกใจวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันว่าจักรวาลโกงเวลาได้อย่างไรหรือว่าความเข้าใจทั้งหมดของเราเกี่ยวกับอวกาศและหลุมดำมันผิดมาโดยตลอดก่อนที่เราจะไปไขปริศนาที่ขอบจักรวาลเราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เรียกว่าหลุมดำแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่หลุมดำไม่ใช่วัตถุในความหมายทั่วไปแต่มันคือบริเวณในอวกาศที่แรงโน้มถ่วงมีความเข้มข้นมหาศาลจนบิดเบือนผืนผ้าใบของอวกาศและเวลาอย่างรุนแรงแรงดึงนี้มหาศาลเสียจนแม้แต่แสงซึ่งเดินทางเร็วที่สุดในจักรวาลก็ยังไม่สามารถหนีออกมาได้เมื่อสิ่งใดก็ตามข้ามผ่านเส้นเขตแดนที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ไปแล้วสิ่งนั้นจะหายไปจากจักรวาลที่เรารู้จักตลอดกาลที่มาของหลุมดำส่วนใหญ่ที่เราพบในปัจจุบันเกิดจากวงจรชีวิตของดาวฤกษ์มวลมหาศาลที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราอย่างน้อย20เท่าขึ้นไปเมื่อดาวฤกษ์เหล่านี้เผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนจนหมดแรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เคยยันกับแรงโน้มถ่วงไว้จะหายไปทำให้แกนกลางของดาวพังทลายลงภายใต้แรงดึงดูดของตัวเองอย่างรวดเร็วผลที่ได้คือการระเบิดซูเปอร์โนวาที่สว่างไสวไปทั้งกาแล็กซีทิ้งสิ่งที่หนาแน่นอย่างเหลือเชื่อไว้เบื้องหลังหากมวลที่เหลืออยู่มากพอมันจะยุบตัวลงจนกลายเป็นจุดที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ที่เรียกว่าภาวะเอกฐานหรือ singularity ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของหลุมดำนั่นเองนักวิทยาศาสตร์แบ่งหลุมดำออกเป็นหลายประเภทตามขนาดและมวลประเภทแรกคือหลุมดำมวลดาวฤกษ์หรือ stellar mass black holes ที่มีมวลตั้งแต่3ถึง100เท่าของดวงอาทิตย์แต่อาจมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับเมือง1เมืองเท่านั้นประเภทที่2คือหลุมดำมวลปานกลางหรือ intermediate mass black holes ซึ่งเป็นเสมือนข้อต่อที่หายไปในวิวัฒนาการมีมวลตั้งแต่100ไปจนถึงแสนเท่าของดวงอาทิตย์และประเภทที่3ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดคือหลุมดำมวลยิ่งยวดหรือ supermassive black holes ที่มีมวลหลายล้านถึงพันล้านเท่าของดวงอาทิตย์มักจะประจำการอยู่ที่ใจกลางของเกือบทุกกาแล็กซีรวมถึงทางช้างเผือกของเราด้วยนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีเกี่ยวกับหลุมดำยุคเริ่มแรกหรือ primordial black holes ที่อาจเกิดขึ้นทันทีหลังบิ๊กแบงโดยไม่ต้องรอให้ดาวฤกษ์ดับศูนย์แต่ในเมื่อหลุมดำไม่ปล่อยแสงออกมาแล้วเรามองเห็นหรือหาพวกมันเจอได้อย่างไรครับวิธีหลักคือการสังเกตผลกระทบที่มันมีต่อสิ่งรอบข้างเมื่อหลุมดำกำลังกินมวลสารจากก๊าซหรือดาวข้างเคียงมวลสารเหล่านั้นจะหมุนวนรอบหลุมดำจนเกิดเป็น accretion disk ที่มีความร้อนนับล้านองศาและแผ่รังสี X ออกมาอย่างรุนแรงจนเราตรวจจับได้ด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างชันราหรือ JWSTการก้าวหน้าครั้งสำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปี 2019 เมื่อโครงการ Event Horizon Telescope สามารถบันทึกภาพถ่ายแรกของหลุมดำในกาแล็กซี M77 ได้สำเร็จซึ่งสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ตัวหลุมดำโดยตรงแต่เป็นเงาของมันที่ตัดกับแสงสว่างจ้าของก๊าซร้อนที่ล้อมรอบอยู่เรื่องราวของหลุมดำยิ่งพิศวงขึ้นไปอีกเมื่อเราพูดถึง Hawking Radiation ทฤษฎีที่สตีเฟน ฮอว์กิงเสนอว่าหลุมดำอาจจะไม่ได้อมตะตลอดกาลในระดับควอนตัมพื้นที่ว่างที่ขอบฟ้าเหตุการณ์จะมีการเกิดและดับของคู่อนุภาคเสมือนอยู่ตลอดเวลาหากอนุภาคหนึ่งถูกดูดเข้าไปแต่อีกอนุภาคหนึ่งหนีออกมาได้หลุมดำจะเสียพลังงานไปทีละนิดและค่อยๆระเหยหายไปในระยะเวลาที่ยาวนานกว่าอายุของจักรวาลในปัจจุบันเสียอีกหนึ่งเครื่องมือที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์คือไลโก้หรือหอสังเกตการคลื่นโน้มถ่วงในปี 2015 ไลโก้ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนในผ้าใบแห่งการเวลาเป็นครั้งแรกซึ่งเกิดจากการชนกันของหลุมดำสองแห่งที่ห่างออกไปนับพันล้านปีคลื่นโน้มถ่วงนี้เป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราได้ยินการมีอยู่ของหลุมดำที่เงียบสงัดและมืดมิดซึ่งการมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่สามารถทำได้เลยและนี่คือจุดที่ความตื่นเต้นเริ่มต้นขึ้นครับเมื่อ JWST ส่องกล้องออกไปสู่ขอบสังเกตการที่ Redshift สูงกว่า10หรือเทียบเป็นเวลาเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีหลัง Big Bang มันกลับพบหลุมดำมวลมหาศาลอย่าง GNZ11 ที่มีมวลถึง2ล้านเท่าของดวงอาทิตย์หรือ J0318186ที่มีมวลถึง 1.6 พันล้านเท่าของดวงอาทิตย์นักวิทยาศาสตร์เรียกพวกมันว่า Toddler Millionaires หรือเศรษฐีวัยหัดเดินเพราะพวกมันมีมวลมหาศาลเกินตัวทั้งที่ยังมีอายุน้อยมากตามทฤษฎีเดิมที่เรียกว่า Magorian Relationship หลุมดำและกาแล็กซีควรจะเติบโตไปพร้อมๆกันแบบค่อยๆเป็นไป
แต่ข้อมูลจาก JWST กลับบอกว่าหลุมดำเหล่านี้โตล้ำหน้ากาแล็กซี่ไปไกลมากบางแห่งมีมวลหลุมดำสูงถึง 40% ของมวลรวมดวงดาวในกาแล็กซี่นั้นซึ่งปกติควรจะมีเพียง 0.1% เท่านั้นปรากฏการณ์นี้กำลังสร้างความสั่นสะเทือนให้กับแบบจำลองมาตรฐานของจักรวาลวิทยาอย่าง Lambda CDM เพราะมันอธิบายไม่ได้ว่าหลุมดำจะสะสมมวลได้เร็วขนาดนั้นได้อย่างไรหากเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ขนาดเล็กอย่างซากดาวฤกษ์รุ่นแรกทางออกที่เป็นไปได้และกำลังเป็นตัวเต็งตอนนี้คือทฤษฎีเมล็ดพันธุ์มวลหนักหรือ Heavy Seeds ที่เกิดจากการพังทลายโดยตรงหรือ Direct Collapse Black Holes แทนที่จะรอให้ดาวฤกษ์เกิดและตายลงกลุ่มก๊าซไฮโดรเจนเย็นมหาศาลในจักรวาลยุคแรกอาจยุบตัวลงกลายเป็นหลุมดำมวล 10,000 ถึง 1 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์โดยตรงทันทีทำให้พวกมันมีแต้มต่อและเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่ได้ทันเวลาตามที่ JWST เห็นนอกจากทฤษฎีเมล็ดพันธุ์มวลหนักแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวละครลับที่นักวิทยาศาสตร์กำลังจับตามองนั่นคือ Early Dark Energy หรือ EDE พลังงานมืดในยุคเริ่มต้นซึ่งเสนอว่าพลังงานมืดอาจจะมีค่าต่างออกไปโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นของจักรวาลลองนึกภาพว่าถ้าจักรวาลยุคแรกมีตัวช่วยเร่งที่ทำให้สสารมารวมตัวกันได้เร็วกว่าปกติเจ้า EDE นี่แหละครับที่อาจทำหน้าที่นั้นมันเข้าไปกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Dark Matter Halos ได้เร็วกว่าที่ทฤษฎีมาตรฐานเดิมจะคาดคิดเมื่อ Dark Matter Halos เหล่านี้เกิดขึ้นเร็วและมีความหนาแน่นสูงมันจึงทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กยักษ์ที่ดึงดูดก๊าซและมวลสารให้ถล่มลงมากลายเป็นกาแล็กซี่และหลุมดำมวลยิ่งยวดได้ทันเวลาตามที่กล้อง JWST ตรวจพบในระดับ Redshift สูงนั่นเองครับนอกจากนี้ JWST ยังค้นพบวัตถุประหลาดที่เรียกว่า Little Red Dots ซึ่งอาจเป็นหลุมดำมวลมหาศาลที่ถูกบดบังด้วยฝุ่นหนาทึบข้อมูลจากอุปกรณ์ MIR ของเว็บเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของกาแล็กซี่เหล่านี้ว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูสงบเงียบอาจมีหลุมดำที่กำลังกลืนกินมวลสารอย่างตะกละตะกรามและพ่นพลังงานมหาศาลออกมาอยู่เบื้องหลังอย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์บางส่วนยังมองว่านี่อาจจะเป็นเพียงยอดเขาน้ำแข็งหรือ Tip of the Iceberg เนื่องจากกล้อง JWST มีความไวสูงมากจนเราตรวจเจอเฉพาะวัตถุที่สว่างที่สุดและใหญ่ที่สุดก่อนทำให้เราเห็นภาพที่ดูเหมือนจักรวาลยุคแรกโตเร็วเกินจริงแต่จริงๆแล้วอาจยังมีหลุมดำขนาดเล็กที่เป็นไปตามทฤษฎีเดิมซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากการเดินทางของ JWST กำลังพาเราเข้าสู่ยุคทองของการสำรวจอวกาศข้อมูลทุกชิ้นที่ส่งกลับมาไม่ได้บอกแค่ว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกนั้นแต่มันกำลังท้าทายทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อเกี่ยวกับรุ่งอรุณแห่งการเวลาท้ายที่สุดแล้วปริศนาของหลุมดำมวลมหาศาลเหล่านี้อาจไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวในทฤษฎีของเราแต่มันคือโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจว่าจักรวาลนี้มีประสิทธิภาพในการสร้างสรรค์สรรพสิ่งมากกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เพียงใดและก้าวต่อไปในอนาคตอย่างภารกิจลีซ่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายว่าเมล็ดพันธุ์แห่งอสุรกายเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างไรกันแน่ในความมืดมิดของอดีตการคุณล่ะครับคิดว่าหลุมดำเหล่านี้เกิดจากดาวฤกษ์ที่ตายแล้วหรือเกิดจากการยุบตัวของก๊าซโดยตรงรวมถึง Grand Dark Matter Halos ที่อาจเป็นตัวเร่งให้เกิดหลุมดำขนาดใหญ่คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าชอบเนื้อหาดาราศาสตร์เชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sciam for You ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ